หอดพุ่นละหลังคาโทรทัศน์นี่ยังกับหูเล่งสิน่ะค่ะบ่ท่านไหนนี่แล้วบ่ได้มาเมืองเลยตีอันย้ายก็ได้ขึ้นไปเนี่ยฝนหมดเลยนะคะเครื่องกำลังยังนี่แต่เครื่องของเครื่องรบนี่กับจุ่มน้ำได้เนี่ยค่ะเจ้านายมันเอาบ่ได้มันเอาบ่ทันย่านเบื้องต้นมีหน่วยงาน เราทำได้หอดพี่สาว เบื้องต้นหน่วยงานก็เข้ามาดูอย่าง วันนี้ขับสามหลังวันนี้ออมเนี่ย เอาใหม่นะครับ หมู่11หมู่7 หมู่เจ็ดเดือนเสียหายประมาณกี่หลังฮะ 40 กว่า เสียหายหนักมีไหม มีออกมากก็มี 3 หลัง รถมีรถไถกับรถอันนั้น ล้มทับรถไถป่ะครับ ครับนี่ตอมตรงนี้อะไรนี่ครับ เบื้องต้นไม่มีผู้บาดเจ็บนะพี่เนาะ ต้องไหนครับ พูดโอ้ยอยู่ที่ตั้งทรงแท้ๆมันยังเอ็ดไปพูด ม่วงสมม่วงหวานบ่บอก ทั้งคุณกับแม่ เจ้าหนังกับเมนหาเจ้า เป็นไงฮะ กับฝนพอฝนตกก็ได้ข้าวหนึ่งมันกับหมุนพายุนะหมุนมาเลยที่จริงไปทางฝุ่นมันกลับมาปุ๊บโยกเอาไปเลยฝนก็ตกแห้งฟ้ากันโอ้ยประมาณ6 โมงนี่แหละค่ะมึงได้ประมาณ6 โมงแรกนี่ ตกนานแค่ไหน ตกประมาณไปหอด2 ทุ่มมันตกแห้งนะประมาณ1 ชั่วโมงกว่าแต่2 ทุ่มมามันก็ซาลง ครับตอนนี้ที่อยู่ตรงนี้ อยู่ทั้งเฮือนเลยค่ะอยู่แต่เกิดอยู่นี่ค่ะ ตอนนี้อายุ56 ปี เคยเจอเหตุการณ์นี้ไหม บ่เคย อันนี้ครั้งแรก จ้ะครั้งแรกจ้ะ ถือว่ารุนแรงมากไหม รุ่นแรงแล้วนี่ก็ตกใจร้านหน่อยค่ะโอ้แลนมาส้นอยู่หันกับจากลงมาบ่มีหมองเสียนนี่เลยโทรทัศน์ยังเปียกเมิดมองเขายังบ่ได้นี่จักอย่างท่วมเมิด คือตอนนี้เราเก็บอะไรไม่ทันเลย บ่เจ็บบ่ทันเลยค่ะมาแบบบ่ได้ตั้งโต้เลยโอ้จนว่าซาจว่าเจ้าของนี่อันนี้เลยเนาะทั้งแฟนกับทั้งพ่อใหญ่นี่ก็พากันอันนี้ติพากันดึงไอ้นั่นไว้นะอันวันนั้นมันก็เปียกเมิดเด้